ซิ่งแต่งสวยนะครับวันนี้จะไปไหนเนี่ยไปไหนไปขายข้าว ไทยข้าวที่นี่เหรอ บ้านไป โอ้มาอย่างแรงเลย เข้าไป ฮะ ที่เขา เสียนุ้ยอันนี้รถแต่งสปริงวะเนี่ย อะไรครับ แต่งสปริงไหมของช่างไหนไปสุดยอดครับผมฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับใส่เทรลเลอร์ยังแจ๋วเลยครับกระจกคาซ่าด้วยนะครับก็ครับ โอ้เทรลเลอร์อย่างสวยเลยครับเทรลเลอร์สองเพลาครับบรรทุกข้าวได้ประมาณ3 ตัน 4 ตันได้เลยครับผมแต่งท่อ2 ชิ้นเลยนะครับท่อเลนอย่างสวยเลยครับโอ้โหมีเครื่องเสียงด้วยครับมาขายข้าวเปลือกครับได้มานะครับถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับวันนี้เรามาดูคูโบต้า LC708 วันนี้ลากข้าวมาขายสวัสดีครับ นี่ครับคนขับครับผมโอ้สุดยอดมาจากบ้านไหนครับเนี่ย บ้าน กระดูนะ ดีโอ้สนุก โอ้โหตำบลสูงเนินนะครับโอ้มีถังลมด้วยมีแตรลมด้วยยอดอันนี้แต่งอะไรบ้างเนี่ยคันนี้แต่งอะไรบ้างเนี่ย เครื่องก็เปลี่ยนเป็นสปริงอย่างเดียว เปลี่ยนสปริงอย่างเดียวสปริงของช่างไหนช่างฉัดโอ้สปริงช่างฉัดนะครับรอบมันอยู่ที่เท่าไหร่รอบ 3,500 4,500นะแบบนี้สบายไถนาสบายเลยอันนี้แต่งอะไรบ้างนี่ระบบในรถ มีท่อมีเทรน ดีท่อโอ้ท่ออันนี้ท่อทำเองไหมเนี่ยอ๋อ แล้วมีเทรนมีโจกแล้วก็ มีกระจก มีไฟ มีไฟอีกโอ้ เกียร์ อันนี้เปิดได้หมดเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้อืมอันนี้แตรของอะไรเนี่ยแตรเนี่ย TMK เนาะโอ้สุดย
ยอดครับสุดยอดอันนี้ป้ายญี่ปุ่นด้วยนี่นะ2,004ที่ก็ที่รถดำเนาะ2,008เดี๋ยวมาดูพามาดูรอบนี่เลยโอ้อันนี้หม้อกรองแยกเนาะโอ้สุดยอดเลยไม่ติดเทอร์โบอ่ะทางงบก่อนนะใส่สปริงแล้วไถดีไหมใส่สปริงแล้วไถดีเนาะโอ้ตกแต่งทีตุ๊กตายางด้วยแล้วก็โชคอัพใหม่หม้อกรองนี่แยกมาเลยนะครับนี่สุดยอดอันนี้อะไรครับเนี่ยคอนโทรลผ่านหน้าเนาะโอ้มีเครื่องเสียงด้วยนะครับสุดยอดเลยเดี๋ยวก็คงจะจัดเทอร์โบอยู่ชุดหนึ่งนะครับทีมงานชื่อทีมงานอะไรรถส่วนตัวของพี่ฮะมอสไถซิ่งมีช่อง YouTube ด้วยใช่ไหมไม่มี Facebook อ๋อถ้าเพื่อนๆอยากจะติดตามก็ไปดูติดตามที่ช่อง Facebook ได้เลยที่มอสประดูฟิลโอเคครับผมเครื่องเสียงนี่โอเคเลยนะสบายเลยเครื่องเสียงมีเสียงกลางข้างบนอีกแต่ยังไม่ใส่นะครับมีถังลมนะครับระบบแล้วระบบควบคุมไฟก็ปกติเนาะแต่พิเศษนี่ออกแบบที่ชาร์จเลยเนาะที่ชาร์จโทรศัพท์สบายเลยที่ชาร์จเดี๋ยวมีถังดับเพลิงด้วยป้องกันภัยนี่เตานอกเลยใช่ไหมถังดับเพลิงนี่ใช้ได้ไหมเนี่ยใช้ได้เลยนะอันนี้คือสติ๊กเกอร์ทีมงานนะครับมีค่าจะเดินปั๊บด้วยเราพบกันเลยไปงานที่สุดยอดแล้วรอประเมินราคาเนาะรอเช็คข่าวนะครับพลังก็มีอีกด้วยโอ้วันนี้ได้มาเยี่ยมช่างมอสนี่นะครับบุญเลี้ยงการช่างแล้วก็วัยรุ่นสร้างตัวนะครับดันทิ้งสบายเลยระบบไอเสียนะครับไอเสียรถไถนี่เป็นแบบไหนเนี่ยพามาดูหน่อยโอ้นี่แบบเข้าพักเล็กๆนะแล้วทำไมถึงไม่เข้าพักให้ใหญ่อะมันทำไม่ได้ถ้าทำใหญ่มันเสียงมันจะแล้วท่อเดิมอะท่อเดิมอยู่บ้านถ้าไม่ใส่ท่อพักก็คือมันจะดังมากใช่ไหมดังมากแล้วมันจะกินทุกเวนพวกเครื่องมันจะพังดูอ๋อกินอะไรนะกินแหวนทุกเวนพวกอะไรมันจะพังเลยแล้วถ้าติดเทอร์โบล่ะเทอร์โบก็ดีมันไม่ต้องใส่พักนะไม่ต้องใส่มันก็จะพอดีเลยโอ้โหอันนี้ช่างแถวนี้หรือเปล่าเนี่ยท่อช่างจีอยู่ไหนบ้านอะไรบ้านน้ำพึ่งใกล้โพนชัยครับอ๋อซึ่งกี่บาทกันในท่อนี้กี่บาทอะไรครับกี่บาทท่อเนี่ย2,400เนาะโอ้ท่อแฟดเลยจะทำไปตั้งแต่เครื่องอะไรอ๋อแต่งสปริงด้วยนะครับแต่งสปริงได้เปิดน้ำมันไหมไม่เปิดได้เปิดน้ำมันช่วยไหมช่วยต้องหมุนนะต้องหมุนแต่งนานยังกี่ปีแล้วใส่สปริงได้ปี1 ปีนะหนึ่งปี1 เดือนนี่สปริงช่างจัดครับผมมีชื่อเสียงกว้างขวางกว้างไกล
ใช้แอมกี่วัตต์เนี่ย power m 24ครับ 24อ่ะ เอ้ย12ครับ 12 วัตต์ 12พวกคู่ เพื่อขับดอกอะไรดอกนี่ดอกอะไรเนี่ย สับดอก10 ดอก10 ครับ เบสดอก15คือ12 เบียด12เบียดดอก10แล้วก็เส้นกลางดอก8 8อันนี้คือเครื่องเสียงในบริเวณรถไถนะครับ แล้วก็ลงมาก็เป็นถังลมบรรจุลมน่าจะได้พอสมควรเนาะ ครับ นี่ ได้ประมาณ2 วัน 2 วันเลยนะครับก็ สายไฟอะไรยังไม่ได้เก็บเลยเพิ่ง ก็ โตเพิ่งมาได้ การ เสร็ แต่ จ งใส่กระจกนาซ่าสวยงามครับผม ตามสเต็ปของไอ้หนุ่มรถไถซิ่งนะครับ คูโบต้า L4708 ครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องได้ติดเทอร์โบไวๆนะชื่อน้องอะไรนะ มอสครับ น้องมอสสูงเดินนะครับ น้องมอสสูงเดินก็ขับมาอย่างแรงอย่างเร็วเลยนะครับ เพราะว่าฝนก็ไล่ตามมา ฝนไล่ตามมานะครับมีแต่ทีมงานนะครับทีมงานรถไถซิ่งนะครับนั่นไปไหนนะขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณน้องด้วยนะก็ขอบคุณมากครับ